16 เมษายนนกมาเต็มเลยนี่มันมากินอาหารตรงที่น้ำลงนะนี่ตรงนี้คนโยนอาหารเนี่ยมันมาเต็มเลยนี่มาเต็มเลยนี่ตัวเบลอเลยนี่อาหารเย็นถึงนี่ตั้งแต่